สวัสดีครับพาร์ทสุดท้ายแล้วนะครับจากพาร์ทที่3นะครับผมได้นำเสนอในเรื่องของการใช้ฟรีทรานส์ฟอร์มไปแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้อธิบายในพาร์ทที่แล้วนะครับคือการใช้เคอร์ฟในการปรับแต่งสีเงาวันนี้ก็เลยจะขยายความเกี่ยวกับการใช้งานของเคอร์ฟเราสามารถไปเพิ่ม adjust layer ได้ตรงด้านล่างนะครับกดขึ้นมามันก็จะเพิ่มเลเยอร์เคอร์ฟให้เราการปรับแต่งสีด้วยเคอร์ฟนะครับเคอร์ฟเนี่ยมีการแบ่งหมวดหมู่สีในการปรับแต่งอยู่4แบบนะครับ1ก็จะเป็น RGB 2 Red 3 Green 4 Blue ก่อนอื่นต้องขออธิบายการแสดงผลของแม่สีแสงก่อนนะครับ Red Green Blue หรือ RGB ที่เราเรียกกันนะครับลองดูวงล้อสีนะครับจะสังเกตว่าในรูปสีแดงนะครับสีคู่ตรงข้ามของมันก็คือสีฟ้านะครับไซแอนสีเขียวคู่ตรงข้ามก็จะเป็นสีม่วงมาเจนต้าส่วนสีน้ำเงินเนี่ยสีบลูสีคู่ตรงข้ามก็จะเป็นสีเหลืองคราวนี้จะกลับมาดูตรงหน้าต่างเคอร์ฟของเราหน้าต่างเคอร์ฟเนี่ยครับในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมด้านขวาจะเป็นการปรับแต่งในส่วนสว่างนะครับตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของมิดโทนหรือสีกลางด้านล่างนะครับก็จะเป็นการปรับแต่งในส่วนของเงาในหมวดการปรับแต่ง RGB ครับเป็นการปรับแต่งส่วนสว่างสีกลางแล้วก็ส่วนเงาการปรับแต่งสีแดงเป็นการเพิ่มสีแดงในส่วนของสีสว่างในส่วนของสีกลางแล้วก็เงาเวลาเราดึงขึ้นนะครับสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงส่วนการดึงลงมาจะเป็นการเพิ่มสีคู่ตรงข้ามลงไปนะครับกรีนเป็นการเพิ่มสีเขียวส่วนของสีสว่างสีกลางแล้วก็สีเงาส่วนการดึงลงมาจะเป็นสีม่วงนะครับบลูเป็นการเพิ่มสีน้ำเงินส่วนการดึงลงมาจะเป็นสีเหลืองนะครับจุดประสงค์ของการใช้เคอร์ฟมันสามารถทำให้ภาพออกมาเป็นโทนฟิล์มได้นะครับส่วนมากผมจะปรับสีเงาครับมันจะเห็นผลมากที่สุดการเก็บรายละเอียดของสีครับเลือกสีในส่วนที่โดนแสงระบายลงไปแล้วก็มีการเพิ่มไฮไลท์การทำแสงลงที่โต๊ะนะครับคือเทสีดำลงไปผมจะใช้เลเยอร์ในโหมดของ Color Dot หลังจากนั้นครับเปิดเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาอีก1อันกดปุ่ม Option แล้วก็คลิกไปที่เลเยอร์ให้ทำงานอยู่ภายใต้ของเลเยอร์ Color Dot นะครับจากนั้นเราจะระบายสีขาวลงไปนะครับจะสังเกตว่ามันก็จะเหมือนมีแสงลงไปที่โต๊ะนะครับหลังจากระบายเสร็จแล้วก็มีการปรับแต่ง Opacity ให้มันมีความไม่สว่างจ้าเกินไปใช้ Layer Overlay นะครับในการที่จะทำให้มันมีละอองแสงครับมีการเพิ่มไอร้อนจากอาหารนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศในซีนนะครับCreate New Fill นะครับหรือ Adjust Layer เนี่ยเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับเพราะว่ามีฟิลเตอร์ให้เราเล่นเยอะแยะเลยอันหนึ่งที่ผมชอบใช้ก็คือ Color Lookup นะครับจะมีฟิลเตอร์ของฟิล์มให้เราเลือกใช้งานอยู่พอสมควรนะครับเช่นพวก Kodak Fuji ครับลองไปเลือกใช้งานดูนะครับข้อดีของพวกฟิลเตอร์พวกนี้เวลาเราคีย์ขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีมาสก์ให้ด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะลบมันออกในส่วนที่เราไม่ต้องการให้ภาพโดนฟิลเตอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะ opacity ลดความเข้มข้นของฟิลเตอร์ลงไปได้การเพิ่ม vigness โดยใช้หน้าต่างของ lens correction นะครับสุดท้ายผมก็จะมีเพิ่มความคมของภาพนะครับด้วย Smart Sharpenจบกันไปแล้วนะครับสำหรับภาพ Good Morning Dear นะครับในเซตนี้ก็เหลืออีก3รูปยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ Run free.
So I drown them out at night with my TV.